หนึ่งในศาสตร์แห่งการดูดวงที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกก็คือการเปิดไพ่ทำนายโชคชะตาโดยเฉพาะอย่างยิ่งไพ่ทาโร่ที่มีด้วยกัน78ใบใน1สำรับโดยแต่ละใบก็มีการออกแบบที่ละเอียดอ่อนมีการใช้สัญลักษณ์สื่อความหมายอ้างอิงถึงที่มาทางวัฒนธรรมและแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ในการดำเนินชีวิตหรือเหตุการณ์ต่างๆและแม้ว่าไพ่ทาโร่จะมีองค์ประกอบต่างๆบนไพ่มากมายแต่สิ่งที่น่าสนใจคือการนำสิ่งมีชีวิตในตำนานไม่ว่าจะเป็นมังกรสฟิงค์คิเมราหรือไคเมรามาแสดงลงไปบนไพ่บางใบซึ่งไพ่ดังกล่าวนั้นจะสามารถตีความหรือแสดงถึงนัยยะอะไรที่ซ่อนอยู่ได้บ้างมาติดตามไปพร้อมกันครับ 1. ต้นกำเนิดไพ่ทาโร่ไพ่ทาโร่อ้างอิงมาจากไพ่มัมลุกที่ทหารอิสลามนำเข้ามาในยุโรปในช่วงคริสต์ศักราช 1300 และได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศอิตาลีโดยมักนำไพ่เหล่านี้มาใช้ในการเล่นเกมต่างๆรวมถึงทริออนฟีซึ่งใช้ไพ่ชุดหลักหรือเมเจอร์อาร์เคนาที่ใช้เป็นไพ่รูปภาพต่างๆวิธีการเล่นคือจะแจกไพ่แบบสุ่มจากนั้นผู้เล่นจะต้องแต่งเรื่องราวตามไพ่ที่ได้รับต่อมาชาวอิตาลีได้ออกแบบไพ่ขึ้นมาใหม่ด้วยการผสมผสานภาพลักษณ์ของคริสตศาสนาและวัฒนธรรมของยุโรปเข้าไปให้สะท้อนถึงแง่มุมสำคัญในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะในส่วนของไพ่ชุดหลักและในไม่ช้าการเล่นแต่งเรื่องราวก็พัฒนาไปสู่การอ่านโชคชะตาผ่านไพ่ส่วนชื่อเรียกไพ่ทาโร่ปรากฏขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 เมื่อผู้ฝักใฝ่เวทมนต์ไสยศาสตร์ชาวฝรั่งเศสเริ่มหันมาสนใจในเรื่องของการทำนายโชคชะตาและนำไพ่นี้มาใช้หลังจากนั้นไพ่ทาโร่ก็ได้รับการออกแบบใหม่หลายต่อหลายครั้งตลอดหลายศตวรรษแต่ที่ได้รับความนิยมที่สุดคือไพ่ชุดไรเดอร์เวทที่ออกแบบและพัฒนาโดยชายชาวอังกฤษผู้หลงใหลในเรื่องของเวทมนต์ไสยศาสตร์สิ่งลี้ลับหรือศาสตร์มืดต่างๆชื่อว่าอาร์เธอร์เอ็ดเวิร์ดเวทกับจิตรกรสาวผู้ชื่นชอบการดูไพ่ทาโร่พาเมล่าโครแมนสมิธซึ่งเผยแพร่และวางจำหน่ายโดยบริษัทไรเดอร์ในปี 1909 ด้วยเหตุนี้สัญลักษณ์ต่างๆบนไพ่ชุดไรเดอร์เวทจึงถูกนำมาใช้อ้างอิงในการออกแบบไพ่ทาโร่ส่วนใหญ่ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันซึ่งรวมถึงสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ปรากฏบนไพ่ไรเดอร์เวทก็ปรากฏบนไพ่สำรับอื่นๆด้วยเช่นกัน 2. คิเมราบนไพ่2ถ้วยในตำนานกรีกดั้งเดิมคิเมราคือสัตว์ประหลาดที่ประกอบไปด้วยสัตว์3ชนิดเข้าด้วยกันคือเป็นสิงโตเพศเมียตัวใหญ่ที่พ่นไฟได้มีหัวแพะงอกออกมาจากหลังและมีหางเป็นงูเธอเป็นลูกสาวของพ่อไทฟอนอสูรกายที่มีปีกครึ่งมนุษย์ครึ่งงูหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดในตำนานเทพเจ้ากรีกกับแม่ของเธออีคิดนาสตรีครึ่งมนุษย์ครึ่งงูผู้งดงามบทบาทสำคัญของคิเมราคือการสร้างหายนะให้กับอาณาจักรลิเชียของกษัตริย์ไอโอบาติแต่ในท้ายที่สุดก็ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับเบลเลโรฟอนวีรบุรุษผู้กล้าโดยมีเพกาซัสหรือม้ามีปีกพาหนะคู่ใจคอยช่วยเหลือคิเมราที่ปรากฏบนไพ่ Two of Cups หรือไพ่2ถ้วยแตกต่างจากคิเมราตามตำนานกรีกเล็กน้อยโดยเธอจะยังมีหัวเป็นสิงโตกับหางเป็นงูอยู่แต่หัวแพะหายไปและถูกแทนที่ด้วยปีกในการตีความไพ่2ถ้วยจะเป็นตัวแทนของความรักที่ไหลเวียนระหว่างคน2คนและมักใช้อ้างอิงถึงความสัมพันธ์ความร่วมมือหรือการเป็นพันธมิตรซึ่งการมีคิเมราลอยอยู่เหนือคู่รักที่กำลังดื่มฉลองกันอย่างมีความสุขจะเป็นการเตือนใจว่าในความสัมพันธ์มักประกอบไปด้วยความหลงไหลความวุ่นวายและสิ่งที่ไม่คาดคิดซึ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งไม่จำเป็นต้องราบรื่นตลอดเวลา 3. มังกรบนไพ่7ถ้วยแม้มังกรจะเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ปรากฏอยู่ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกแต่หากพิจารณาจากต้นกำเนิดของไพ่ทาโร่แล้วมังกรที่ปรากฏบนไพ่น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากมังกรในพระคัมภีร์และตำนานของยุโรปในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมมังกรใช้สื่อถึงสัตว์ประหลาดในทะเลคล้ายกับยอมมุงกันสัตว์ประหลาดในทะเลตามตำนานของนอร์สซึ่งบางครั้งก็ถูกเรียกว่ามังกรเช่นกันส่วนในภาคพันธสัญญาใหม่คำว่ามังกรจะปรากฏเฉพาะในหนังสือวิวรณ์ในฐานะศัตรูของพระเจ้าในตำนานของฝั่งยุโรปมังกรมักเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างหายนะให้แก่มนุษย์ก่อนจะถูกสังหารลงโดยอัศวินผู้กล้าหาญและมักเชื่อมโยงมังกรเข้ากับการสะสมสมบัติด้วยโดยชาวยุโรปยุคกลางเชื่อกันว่าผู้ปกครองมีหน้าที่ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความมั่งคั่งของตนแก่ผู้อื่นตรงข้ามกับมังกรชั่วร้ายที่เต็มไปด้วยความโลภ
การปรากฏของมังกรบนไพ่7ถ้วยหรือ Seven of Cups จะแสดงให้เห็นเป็นภาพของชายยืนอยู่ด้านหน้าถ้วยทั้ง7ใบที่เต็มไปด้วยสิ่งของต่างๆถ้วยบางใบบรรจุของขวัญอันน่าปรารถนาเช่นอัญมณีและพวงมาลัยในขณะที่บางใบบรรจุสิ่งที่เป็นดั่งคำสาปไว้เช่นงูและมังกรสามารถตีความได้ว่ามังกรเป็นเครื่องเตือนใจให้ระวังสิ่งที่ปรารถนาเพราะไม่ใช่ว่าทุกสิ่งจะเป็นไปอย่างที่เห็นแม้แต่สิ่งที่น่ายินดีก็อาจจะมีพิษร้ายแรงได้ฉะนั้นไพ่ใบนี้จึงเตือนสติว่าเมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจก็พึงระวังถูกล่อลวงด้วยคำสัญญาอันเป็นเท็จ 4. สฟิงค์บนไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาและไพ่รถศึกสฟิงค์เป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ปรากฏบนไพ่ชุดหลักถึง2ใบได้แก่ไพ่วงล้อแห่งโชคชะตากับไพ่รถศึกสฟิงค์เป็นสัตว์ในตำนานที่มีหัวเป็นมนุษย์ลำตัวเป็นสิงโตและบางครั้งก็มีปีกปรากฏทั้งในตำนานของชาวอียิปต์และชาวกรีกโดยทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ตามตำนานอียิปต์สฟิงค์มักจะเป็นเพศชายที่มีศีรษะเป็นฟาโรห์องค์ต่างๆเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความใจดีตรงข้ามกับในตำนานกรีกที่สฟิงค์มักจะเป็นเพศหญิงโดยสิ่งที่พวกเธอทำก็คือการตั้งปริศนาให้เหล่านักเดินทางตอบหากตอบผิดนักเดินทางผู้โชคร้ายก็จะถูกจับกินเป็นอาหารบนไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาหรือ Wheel of Fortune ซึ่งเป็นหนึ่งในไพ่ชุดใหญ่จะแสดงภาพของวงล้อขนาดยักษ์สื่อถึงธรรมชาติของวัฏจักรชีวิตและการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาโดยสฟิงค์จะนั่งอยู่บนวงล้อพร้อมดาบในอุ้งเท้าซึ่งในที่นี้สฟิงค์จะเป็นตัวแทนของทั้งสติปัญญาและความแข็งแกร่งอันเป็นสิ่งจำเป็นในการปีนป่ายขึ้นไปบนวงล้อแห่งโชคชะตาส่วนบนไพ่รถศึกจะมีสฟิงค์2ตัวกำลังลากรถศึกของนักรบแต่นักรบไม่มีบังเหียนคอยควบคุมเป็นการสื่อว่าเขาใช้พลังแห่งบุคลิกภาพในตัวตนในการสั่งสฟิงค์มากกว่าพละกำลังของร่างกายนอกจากนี้การวาดสฟิงค์ด้วยสีตรงกันข้ามแสดงให้เห็นว่าทั้งสองเป็นตัวแทนของสิ่งที่เป็นคู่กันกับสิ่งที่ตรงกันข้ามและแสดงการลากรถศึกไปคนละทิศทางก็เป็นตัวแทนของพลังแห่งชีวิตที่นักรบต้องฝ่าไปเพื่อค้นหาทิศทางของตนเอง 5. จิ้งจอกบนไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาจิ้งจอกเป็นสัตว์ที่ชาวอียิปต์รู้จักกันดีว่าชอบป้วนเปี้ยนอยู่แถวสุสานในตอนกลางคืนด้วยเหตุนี้ในตำนานอียิปต์จิ้งจอกจะมีความเกี่ยวข้องกับอนูบิสเทพแห่งความตายที่มีรูปลักษณ์เป็นสุนัขจิ้งจอกหรือมนุษย์ที่มีส่วนศีรษะเป็นจิ้งจอกซึ่งเป็นเทพเจ้าที่สำคัญที่สุดองค์หนึ่งอนูบิสเป็นทั้งผู้ปกป้องหลุมศพเทพแห่งการทำศพหรือมัมมี่และบางครั้งก็เป็นเจ้าแห่งยมโลกที่แม้ว่าในเวลาต่อมาจะถูกแทนที่ด้วยการหันไปนับถือเทพโอซิริสมากกว่าแต่อนูบิสก็ยังคงทำหน้าที่นำพาวิญญาณไปสู่โลกหลังความตายและเข้าร่วมพิธีกรรมแห่งการนำหัวใจของผู้ตายไปชั่งน้ำหนักเทียบกับขนนกแห่งความจริงของเทพีมาอัดอยู่บนไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาจิ้งจอกที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์จะอยู่ทางขวาของวงล้อสื่อถึงเทพอนูบิสบ่งบอกว่าความตายก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของวัฏจักรชีวิตนอกจากจะเป็นตัวแทนของความตายทางกายภาพและกลับคืนสู่จิตวิญญาณแล้วความตายยังเป็นตัวแทนของจุดจบในไพ่ทาโร่ซึ่งจุดจบก็มักจะเป็นจุดเริ่มต้นเสมอ 6. ไทฟอนบนไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาแม้ไทฟอนที่ปรากฏบนไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาจะอยู่ในร่างของงูธรรมดาแต่การปรากฏร่วมกับสฟิงค์และจิ้งจอกทำให้คาดเดาได้ว่างูตัวนี้อาจจะเป็นงูยักษ์จากตำนานในเทพเจ้ากรีกบางตำนานระบุว่าไทฟอนเป็นบุตรของไททันในขณะที่ส่วนใหญ่เชื่อกันว่าเป็นบุตรของเทพีไกอาพระแม่ธรณีหรือตัวแทนของโลกกับทาทารัสเทพแห่งโลกใต้พิภพในช่วงหนึ่งไทฟอนเคยพยายามโค่นล้มซุสราชาแห่งถวยเทพและยึดครองจักรวาลแต่ท้ายที่สุดไทฟอนก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถูกโยนลงสู่ใต้พิภพบนไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาไทฟอนจะปรากฏตัวที่ด้านซ้ายของวงล้อสื่อว่าเขากำลังลงมาจากสวรรค์สู่โลกมนุษย์การปรากฏตัวของไทฟอนสามารถบ่งบอกได้ว่าเมื่อโชคชะตาตกต่ำลงมักเป็นผลมาจากการตัดสินใจและการกระทำของผู้ถูกทำนายเอง 7. เตตรามอร์ฟบนไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาและไพ่โลกสัตว์ในตำนานสุดท้ายที่ปรากฏบนไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาจะมาพร้อมกัน3ตัวได้แก่วัวอินทรีและสิงโตประจำอยู่ทั้ง3มุมของไพ่โดยจะมาพร้อมกับทูตสวรรค์ตรงมุมบนซ้ายของไพ่ซึ่งสิ่งมีชีวิตมีปีกทั้ง4ตนที่ประจำตำแหน่งทั้ง4มุมนี้จะเรียกรวมกันว่าเตตรามอร์ฟ
ในมุมมองทางคริสตศาสนาสัญลักษณ์เตตรามอร์ฟจะหมายถึงผู้นิพนธ์พระวารสาร 4 ท่านได้แก่นักบุญแมทธิวมีภาพแทนเป็นทูตสวรรค์นักบุญยอนมีภาพแทนเป็นอินทรีนักบุญมาระโกมีภาพแทนเป็นสิงโตและนักบุญลูก้ามีภาพแทนเป็นวัวนอกจากนี้สัญลักษณ์ดังกล่าวยังแสดงถึงจักรราศี4แบบได้แก่ทูตสวรรค์แทนราศีกุมอินทรีแทนราศีพิจิกสิงโตแทนราศีสิงห์และวัวแทนราศีพฤษภสัญลักษณ์คล้ายเตตามอร์ฟยังปรากฏอยู่บนไพ่อีกด้วยนั่นคือไพ่โลกหรือเดอะเวอร์โดยปรากฏอยู่ในตำแหน่งเดียวกับไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาเพียงแต่ไม่มีปีกส่วนบนไพ่วงล้อแห่งโชคชะตาเตตามอร์ฟจะเป็นตัวแทนความมั่นคงของจักรวาลในขณะที่ชีวิตของเราต้องหมุนหรือดำเนินไปรอบๆวงล้อแห่งโชคชะตา